ชาติมหาอำนาจแข่งบารมีกันที่อาเซียนวันที่ 26 กรกฎาคม 2567 มีรายงานจากสื่อทั่วโลกว่ามีการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศกลุ่มอาเซียนจัดขึ้นในกรุงเวียงจันทร์ของลาวทำให้บรรดารัฐมนตรีต่างประเทศชาติมหาอำนาจจีนรัสเซียและอินเดียแห่เดินทางโดยเครื่องบินถึงลาวอย่างคึกคักในเวลาไล่เลี่ยกันโดยจะมีการกล่าวถึงประเด็นสำคัญระดับโลกประจันหน้ากับรัฐมนตรีต่างประเทศจากสหรัฐอเมริกาสหภาพยุโรปญี่ปุ่นและอื่นๆวันที่ผ่านมากองทัพอากาศจีนและรัสเซียจับมือกันส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ขนาดใหญ่ชาติละ2 ลำบินไปเหนือทะเลแบริ่งห่างจากรัฐอลาสก้าสหรัฐราว320 กิโลเมตรโดยอ้างว่าลาดตระเวนทางอากาศนับเป็นครั้งแรกที่กองทัพอากาศจีนส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดไปไกลมากขนาดนั้นทำให้กองทัพสหรัฐเกิดการหลอนส่งเครื่องบินรบหลายลำขึ้นบินแสดงพลังจากนั้นต่างฝ่ายก็แยกย้ายกันไปล่าสุดพลเอกลอยด์ ออสตินรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐระบุว่าในปี 2567 นี้จะลงทุนการพัฒนาทางทหารในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเพิ่มเป็น2 เท่าของปี 2566 รวมถึงส่งหน่วยนาวิกโยธินที่เก่งที่สุดไปประจำที่ญี่ปุ่นกระทรวงการคลังสหรัฐรายงานว่าในเดือนพฤษภาคม 2567 จีนเทขายหนี้พันธบัตรสหรัฐมากที่สุดในประวัติศาสตร์ราว 42,600 ล้านดอลลาร์หรือราว 1.57 ล้านล้านบาทตั้งแต่มกราคมถึงพฤษภาคม 2567 รวม 5 เดือนจีนเทขายทิ้งสะสม 79,700 ล้านดอลลาร์หรือราว 2.94 ล้านล้านบาทถือเป็นสถิติสูงที่สุดที่ผิดปกตินอกจากนี้ธนาคารของรัฐที่ใหญ่ที่สุด 6 แห่งของจีนได้ลดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากลงเป็นครั้งแรกในปี 2567 แสดงถึงจีนกำลังลดความเสี่ยงหนี้ศูนย์จากการเป็นเจ้าหนี้อันดับ 2 ของสหรัฐหากเกิดความขัดแย้งทางการค้าหรือสงครามเอเชียในอนาคตและมีแนวโน้มจะลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลงตามไปด้วยโดยจีนได้เร่งเปิดเส้นทางสายไหมทางรถไฟจีนอิหร่านและยุโรปมุ่งไปรัสเซียในระยะแรกจีนจะส่งรถไฟบรรทุกสินค้า1 ขบวนต่อสัปดาห์แล้วจะค่อยๆขยายจำนวนขบวนเพิ่มขึ้นจะช่วยลดระยะเวลาการขนส่งสินค้าจากจีนไปยังยุโรปได้ 50% ส่วนรัสเซียกับอิหร่านลงนามข้อตกลงก๊าซโดยรัสเซียจะส่งออกก๊าซ 190,000 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีไปยังอิหร่านผ่านท่อส่งก๊าซใต้ทะเลเปลี่ยนให้เป็นศูนย์กลางก๊าซจากนั้นจะถูกส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจเมื่อก่อนนี้สหภาพยุโรปนำเข้าก๊าซราคาถูกจากรัสเซียถึง 150,000 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีแต่ปัจจุบันก๊าซราคาถูกเหล่านี้ได้เปลี่ยนปลายทางส่งออกไปยังจีนและเอเชียตะวันตกแล้วประเมินว่าสงครามเย็นครั้งใหม่ของบรรดาชาติมหาอำนาจที่แย่งชิงกันครองผลประโยชน์โลกเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และจะเกิดขึ้นในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกทั้งสหรัฐและจีนไม่สามารถถอยกลับเหนือการมีอำนาจควบคุมเอเชียได้เพราะเป็นทวีปที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกเป็นศูนย์กลางพลังงานแห่งใหม่ส่วนอนาคตยุโรปได้จบสิ้นพังลงไปแล้วเพราะขาดพลังงานราคาถูกจากรัสเซียอินเดียกำลังจะเติบโตรุ่งเรืองแต่จะไม่ใช่มหาอำนาจทางทหารเพราะประชากรส่วนใหญ่ยังยากจนต่างจากจีนที่ประชากรส่วนใหญ่กว่า800 ล้านคนพ้นความยากจนไปแล้วกำลังซื้อมากกว่าชาวยุโรปทั้งทวีปและมากกว่ากลุ่มอาเซียนรวมกันมหาอำนาจทั้ง3คือสหรัฐจีนและรัสเซียมีประชากรที่มีความมั่งคั่งการทหารจึงเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญของความขัดแย้งแต่สหรัฐกำลังหมกมุ่นตกลมสงครามอยู่กับอิสราเอลส่วนยุโรปกำลังหมกมุ่นสงครามอยู่กับรัสเซียจีนไม่ต้องการที่จะอ่อนแออีกต่อไปแต่สหรัฐก็จะไม่ยอมให้มีคู่แข่งที่ทัดเทียมกันนั่นหมายความว่าจะนำไปสู่การปะทะกันในย่านเอเชียตะวันออกและอาเซียนอย่างเลี่ยงไม่ได้นั่นเองโปรดกดไลค์กดแชร์พร้อมกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไป